CL Lock รุ่น CLF1 Digital Door Lock ระดับพรีเมียมที่มาพร้อมระบบปลดล็อกถึง 7 รูปแบบสแกนใบหน้าสแกนเส้นเลือดดำที่ฝ่ามือลายนิ้วมือรหัสผ่านบัตร NFC แอปพลิเคชัน CL Smart Home ที่สามารถปลดล็อกระยะไกลได้และกุญแจฉุกเฉินเพื่อให้คุณเข้าออกบ้านได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในทุกวันตัวล็อกมาพร้อมระบบล็อกเพื่อความปลอดภัยสูงสุดถึง 5 ชั้นเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ปิดประตูด้านในยังมีหน้าจอแสดงภาพจากกล้องหน้าประตูให้คุณมองเห็นผู้ที่อยู่ภายนอกได้ทันทีเปรียบเสมือนตาแมวดิจิทัลที่ใช้งานง่ายและสะดวกมาก CLF1 ใช้งานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม 7.4 โวลต์แบบถอดชาร์จได้ชาร์จสะดวกไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยรองรับการติดตั้งกับประตูที่มีความหนา 35-55 มิลลิเมตรหากแบตเตอรี่หมดยังสามารถจ่ายไฟฉุกเฉินผ่านพอร์ต USB Type C เพื่อปลดล็อกและเข้าใช้งานได้ทันทีเมื่อปิดประตูระบบจะล็อกอัตโนมัติช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความอุ่นใจในทุกครั้งที่ออกจากบ้าน CL Lock รุ่น CLF1 ยกระดับความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อบ้านอัจฉริยะที่คุณไว้วางใจได้